ปรากฏการณ์ฟอร์เทียนาหรือฟอร์เทียนฟีโนมินาหมายถึงเหตุการณ์แปลกประหลาดปริศนาหรือปรากฏการณ์เหนือธรรมชาติที่ท้าทายขอบเขตของความรู้ทางวิทยาศาสตร์ที่ยอมรับกันโดยทั่วไปคำนี้มีที่มาจากชื่อของชาวฟอร์ดมีชีวิตอยู่ตั้งแต่ปีค.ศ. 1874 ถึง 1932 นักเขียนชาวอเมริกันผู้ศึกษาและบันทึกปรากฏการณ์แปลกประหลาดต่างๆได้รวบรวมเรื่องราวเหล่านี้จากรายงานทางวิทยาศาสตร์ต่างๆนักวิชาการส่วนหนึ่งนิยมใช้คำนี้เรียกกลุ่มเหตุการณ์ต่างๆที่มีเนื้อหาดังกล่าวเรามาดู 5 ปรากฏการณ์ฟอร์เทียนาที่มีมาตั้งแต่อดีตที่วิทยาศาสตร์กำลังหาคำตอบกันค่ะอันดับ 1 หินเลื่อนหรือหินเดินได้เรสแทร็กพลายาในอุทยานแห่งชาติเดธวัลเลย์ประเทศสหรัฐอเมริกากว่า 100 ปีที่ผ่านมาปรากฏการณ์นี้ได้ถูกจับตามองจากนักวิทยาศาสตร์จากทั่วโลกพยายามหาคำตอบด้วยเทคโนโลยีที่ทันสมัยที่สุดในแต่ละช่วงเวลานั้นๆเรสแทร็กพลายาเป็นแอ่งทะเลสาบที่แห้งแล้งในอุทยานแห่งชาติเดธวัลเลย์รัฐแคลิฟอร์เนียสหรัฐอเมริกามีชื่อเสียงจากปรากฏการณ์ลึกลับที่ก้อนหินขนาดใหญ่เคลื่อนที่เองได้โดยทิ้งรอยทางยาวไว้บนพื้นดินโดยไม่ทราบสาเหตุแน่ชัดปรากฏการณ์นี้สร้างความพิศวงแก่นักวิทยาศาสตร์และผู้คนทั่วไปมานานหลายทศวรรษลักษณะของปรากฏการณ์เกิดขึ้นกับหินที่มีน้ำหนักแตกต่างกันไปตั้งแต่ก้อนเล็กๆไปจนถึงก้อนใหญ่หนักกว่า300กิโลกรัมรอยทางที่หินทิ้งไว้มีความยาวแตกต่างกันบางรอยยาวเป็น100 เมตรมีทั้งเส้นตรงและเส้นโค้งหินบางก้อนเคลื่อนที่ไปในทิศทางเดียวกันบางก้อนเคลื่อนที่สวนทางกันหรือเปลี่ยนทิศทางกลางคันไม่เคยมีใครเห็นหินเคลื่อนที่ในขณะเกิดเหตุการณ์นี้สมมุติฐานและการศึกษาในอดีตมีการเสนอสมมุติฐานต่างๆเพื่ออธิบายปรากฏการณ์นี้เช่นแรงลมเนื่องจากเรสแทร็กพลายาเป็นพื้นที่โล่งมีลมแรงพัดผ่านบ่อยครั้งแต่การทดลองพบว่าลมเพียงอย่างเดียวไม่สามารถเคลื่อนย้ายหินขนาดใหญ่ได้แผ่นน้ำแข็งในฤดูหนาวเรสแทร็กพลายาอาจมีน้ำขังและแข็งตัวเป็นน้ำแข็งมีสมมุติฐานว่าแผ่นน้ำแข็งอาจพัดพาหินให้เคลื่อนที่ไปได้แต่ก็ไม่สามารถอธิบายรอยทางที่ซับซ้อนและการเปลี่ยนทิศทางของหินได้สาหร่ายมีการสันนิษฐานว่าสาหร่ายที่เจริญเติบโตบนพื้นดินอาจทำให้พื้นผิวลื่นจนหินเคลื่อนที่ได้ง่ายแต่ก็ยังไม่สามารถอธิบายรอยทางที่เกิดขึ้นได้ทั้งหมดพลังงานลึกลับบางคนเชื่อว่าปรากฏการณ์นี้เกิดจากพลังงานลึกลับเหนือธรรมชาติหรือสิ่งมีชีวิตต่างดาวการค้นพบทางวิทยาศาสตร์ในยุคปัจจุบันในปี 2014 นักวิจัยได้ไขปริศนานี้ได้สำเร็จโดยใช้ GPS ติดตามการเคลื่อนที่ของหินและบันทึกภาพเหตุการณ์ด้วยกล้องไทม์แลปพบว่าปรากฏการณ์นี้เกิดจากการทำงานร่วมกันของปัจจัยหลายอย่าง 1. น้ำฝนในช่วงฤดูหนาวฝนตกในเรสแทร็กพลายาทำให้น้ำท่วมขัง 2. น้ำแข็งในเวลากลางคืนอุณหภูมิลดต่ำลงทำให้น้ำแข็งตัวเป็นแผ่นบางๆปกคลุมพื้นที่และหิน 3. แสงแดดในตอนเช้าแสงแดดทำให้น้ำแข็งละลายแตกออกเป็นแผ่นเล็กๆ 4. ลมพัดแผ่นน้ำแข็งให้เคลื่อนที่ไปพาหินที่ติดอยู่บนแผ่นน้ำแข็งให้เคลื่อนที่ไปด้วยปรากฏการณ์หินเคลื่อนที่เองที่เรสแทร็กพลายาเคยเป็นปริศนามาอย่างยาวนานแต่ในปัจจุบันวิทยาศาสตร์สามารถอธิบายได้ด้วยหลักการทางฟิสิกส์การค้นพบนี้แสดงให้เห็นว่าแม้แต่ปรากฏการณ์ที่ดูลึกลับก็สามารถอธิบายได้ด้วยเหตุผลทางวิทยาศาสตร์อันดับที่ 2 แสงแห่งเฮสดาเลนประเทศนอร์เวย์แสงแห่งเฮสดาเลนเป็นปรากฏการณ์แสงประหลาดที่เกิดขึ้นในหุบเขาเฮสดาเลนประเทศนอร์เวย์มีลักษณะเป็นแสงไฟหลากสีมีรูปร่างและขนาดแตกต่างกันไปปรากฏขึ้นในเวลากลางคืนและลอยอยู่กลางอากาศนานหลายวินาทีบางครั้งนานเป็นชั่วโมงปรากฏการณ์นี้ได้รับการบันทึกไว้ว่ามีผู้พบเห็นครั้งแรกเมื่อราวปีค.ศ. 1930และเกิดขึ้นบ่อยครั้งในช่วงปี 1980 ถึง 1984 โดยมีรายงานการพบเห็นมากกว่า 20 ครั้งต่อสัปดาห์
หลังจากนั้นความถี่ในการปรากฏตัวก็ลดลงแต่ก็ยังคงมีการพบเห็นแสงประหลาดนี้อยู่เป็นระยะลักษณะของปรากฏการณ์แสงมีสีขาวเหลืองแดงและน้ำเงินรูปร่างของแสงมีความหลากหลายเช่นทรงกลมทรงสามเหลี่ยมทรงกระบอกขนาดของแสงแตกต่างกันไปตั้งแต่เล็กเท่าลูกฟุตบอลไปจนถึงใหญ่เท่ารถยนต์แสงเคลื่อนที่ได้บางครั้งเคลื่อนที่ช้าๆบางครั้งเคลื่อนที่อย่างรวดเร็วบางครั้งก็หยุดนิ่งแสงมักปรากฏในเวลากลางคืนโดยเฉพาะในช่วงฤดูหนาวสมมุติฐานและการศึกษาในอดีตมีการเสนอสมมุติฐานต่างๆเพื่ออธิบายปรากฏการณ์นี้เช่นแสงจากอากาศยานแต่แสงเฮสซาเลนมีความแตกต่างจากแสงของอากาศยานทั้งในด้านรูปร่างสีและการเคลื่อนที่แสงจากดาวตกแต่แสงเฮสซาเลนปรากฏนานกว่าแสงดาวตกมากแสงเหนือแต่แสงเหนือมักมีสีเขียวและปรากฏในแถบขั้วโลกซึ่งแตกต่างจากแสงเฮสซาเลนพลังงานลึกลับบางคนเชื่อว่าแสงเฮสซาเลนเกิดจากพลังงานลึกลับหรือสิ่งมีชีวิตต่างดาวการค้นพบทางวิทยาศาสตร์ในยุคปัจจุบันตั้งแต่ปี 1983 นักวิทยาศาสตร์ได้ทำการศึกษาปรากฏการณ์แสงเฮสซาเลนอย่างจริงจังโดยการใช้เครื่องมือทางวิทยาศาสตร์เช่นเรดาร์กล้องถ่ายภาพความเร็วสูงเครื่องวัดสเปกตรัมและเครื่องตรวจจับรังสีมีการค้นพบข้อมูลที่น่าสนใจเช่นองค์ประกอบทางเคมีการวิเคราะห์สเปกตรัมของแสงเฮสซาเลนพบว่ามีธาตุต่างๆเช่นไฮโดรเจนออกซิเจนไนโตรเจนและสแกนเดียมสนามแม่เหล็กมีการตรวจพบความผิดปกติของสนามแม่เหล็กในบริเวณที่เกิดแสงเฮสซาเลนคลื่นวิทยุมีการตรวจพบคลื่นวิทยุความถี่ต่ำในบริเวณที่เกิดแสงเฮสซาเลนการระบุผิดอาจเป็นวัตถุท้องฟ้าเครื่องบินหรือภาพลวงตาการเผาไหม้ของฝุ่นในอากาศเกิดการเผาไหม้ไม่สมบูรณ์มีการพบไฮโดรเจนออกซิเจนและธาตุอื่นๆรวมถึงไทเทเนียมซึ่งอาจมาจากแร่สแคนเดียมในเฮสซาเลนผลึกคูลอมในพลาสมาเกิดจากกลุ่มผลึกคูลอมในพลาสมาที่เกิดจากการแตกตัวเป็นไอออนของอากาศและฝุ่นโดยอนุภาคแอลฟาจากการสลายตัวของเรดอนมีการตรวจพบระดับกัมมันตภาพรังสีสูงขึ้นใกล้พื้นที่เกิดแสงและฝุ่นในก๊าซไอออนไนด์สามารถจัดเรียงตัวเป็นเกลียวคู่คล้ายแสงเฮสซาเลนเกิดจากเพียโซอิเล็กทริกที่เกิดขึ้นในหินควอร์ตซ์ซึ่งมีมากในเฮสซาเลนปฏิสัมพันธ์ของคลื่นเกิดจากปฏิสัมพันธ์ของคลื่นไอออนอะคูสติกคลื่นฝุ่นอะคูสติกและคลื่นแม่เหล็กไฟฟ้าความถี่ต่ำในพลาสมาลูกไฟที่พุ่งออกมามีความเร็วสูงมากสอดคล้องกับที่เคยสังเกตการสีเขียวของลูกไฟเกิดจากไอออน O+2 อุณหภูมิของแสงเฮสซาเลนสูงมากทำให้ไอออนไนโตรเจนสลายตัวเร็วกว่าไอออนออกซิเจนสเปกตรัมของแสงเฮสซาเลนเกิดจากผลกระทบของความหนาเชิงแสงบนสเปกตรัมเบรมสตราลุงการกระจายตัวของลูกบอลเรืองแสงเกิดจากอิเล็กตรอนที่ถูกเร่งโดยสนามไฟฟ้าจากการแตกหักของหินเพียโซอิเล็กทริกแบตเตอรี่แบบธรณีวิทยาหุบเขาเฮสซาเลนเป็นขั้วไฟฟ้าแม่น้ำเป็นอิเล็กโทรไลต์ฟองก๊าซที่มีประจุไฟฟ้าลอยขึ้นฟ้าเกิดเป็นแสงเฮสซาเลนสมมุติฐานที่ได้รับการยอมรับมากที่สุดในปัจจุบันคือแสงเฮสซาเลนเกิดจากปฏิกิริยาเคมีระหว่างฝุ่นละอองในอากาศกับก๊าซเรดอนที่ปล่อยออกมาจากพื้นดินโดยมีสนามแม่เหล็กและคลื่นวิทยุเป็นตัวเร่งปฏิกิริยาอย่างไรก็ตามยังคงมีข้อสงสัยเกี่ยวกับรายละเอียดของกระบวนการเกิดแสงเฮสซาเลนและยังคงต้องมีการศึกษาเพิ่มเติมต่อไปแม้จะมีความก้าวหน้าทางวิทยาศาสตร์ในการศึกษาปรากฏการณ์แสงเฮสซาเลนแต่ก็ยังคงมีปริศนาบางอย่างที่ยังไม่สามารถไขได้ซึ่งทำให้แสงเฮสซาเลนยังคงเป็นปรากฏการณ์ฟอร์เทียนาที่น่าสนใจและน่าศึกษาต่อไป